ถ้าสไปเดอร์แมนมีอยู่ในชีวิตจริงและถูกนำมาใช้ในทางการทหารโดยนักวิทยาศาสตร์สุดล้ำสมัยที่ดัดแปลงพันธุกรรมให้กับเหล่าทหารหน่วยรบพิเศษหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนและจะเป็นอย่างไรมาร่วมหาคำตอบไปกับฉากทฤษฎีสมคบคิดและความน่าจะเป็นทางการทหารกับปฏิบัติการแบนนิวเดย์จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมหาอำนาจส่งทหารมนุษย์แมงมุมลุยศึกสงครามโลกครั้งที่ 3ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับรายการคนยักษ์สารพัดเรื่องหากชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเมื่อชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3ได้ถูกจุดขึ้นและกำลังแผ่ขยายวงกว้างไปทั่วทุกมุมโลกในขณะนี้การปะทะกันของกลุ่มประเทศมหาอำนาจดำเนินไปด้วยเทคโนโลยีทางยุทธวิธีขั้นสูงสุดข้อได้เปรียบในสมรภูมิที่กำลังเดือดพล่านแม้จะยังคงถูกค้ำยันไว้ด้วยแสนยานุภาพของหัวรบนิวเคลียร์และระบบปัญญาประดิษฐ์ทางการทหาร Military AI ที่ควบคุมน่านฟ้าแต่ทว่าอาวุธมหาปลัยเหล่านั้นจะไร้ความหมายทันทีหากระบบเครือข่ายสั่งการส่วนกลางและโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีถูกเจาะทะลวงและทำลายพังพินาศจากภายในวงการข่าวกรองระดับลึกแฟ้มข้อมูลลับสุดยอดระดับบิ๊กโปรเจกต์ของรัฐบาลที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันบัดนี้มันได้ถูกปลุกให้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆโครงการนี้ไม่ได้มุ่งเน้นการสร้างจักรกลสังหารหรือชุดเกราะเหล็กหนาเถอะทะอย่างที่กองทัพทั่วไปนิยมใช้แต่คือการถอดรหัสพันธุกรรมและดึงสัญชาตญาณนักล่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในธรรมชาติมาเขียนทับลงใน DNA ของมนุษย์จนเกิดเป็นอารักนิดทัสฟอร์สกองกำลังเฉพาะกิจอารักนิดหน่วยรบพิเศษมนุษย์แมงมุมสายพันธุ์มรณะนี่คือเรื่องราวกองกำลังรบพิเศษสายล่าสังหารและจารกรรมข้อมูลที่อำมหิตที่สุดในประวัติศาสตร์ยอดมนุษย์ดัดแปลงพันธุกรรมผู้ครอบครองพละกำลังมหาศาลประสาทสัมผัสหลบหลีกอันเหนือชั้นและความคล่องตัวไร้ขีดจำกัดภายใต้แผนยุทธการ The Arachnid Protocol ชัยชนะในสงครามยุคนี้จึงไม่ได้วัดกันที่จำนวนยุทโธปกรณ์ในสนามรบอีกต่อไปแต่อยู่ที่ว่าฝ่ายใดจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดทางพันธุกรรมได้ก่อนกันโดยการส่งมนุษย์ดัดแปลงพลังแมงมุมสายล่าสังหารแทรกซึมเข้าไปปลิดชีพแม่ทัพศัตรูและพังระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ของข้าศึกให้ราบคาบซึ่งเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาถูกปล่อยตัวลงสู่สนามรบกฎเกณฑ์และตำราการรบทุกเล่มบนโลกที่ข้าศึกเคยรู้จักจะถูกฉีกกระชากพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงลืมภาพลักษณ์เพื่อนบ้านที่แสนดีของมนุษย์แมงมุมไปได้เลยครับเพราะความน่ากลัวที่แท้จริงของโครงการนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของกองทัพในห้องแลบวิจัยดัดแปลงพันธุกรรมขั้นสูงพวกเขายินดีสละจริยธรรมเพื่อสร้างยอดนักรบสายล่าสังหารที่มีความเร็วและสัญชาตญาณสัตว์ร้ายระดับปีศาจสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยรู้จักคำว่าปราณีและถูกส่งลงมาเพื่อล้างบางข้าศึกในสงครามโลกครั้งที่ 3เท่านั้นคำถามคือใครคือมนุษย์กลุ่มแรกที่จะถูกนำมาทดลองคำตอบคือรัฐบาลไม่สามารถใช้คนธรรมดาหรือแม้แต่ทหารราบทั่วไปได้เนื่องจากเทคโนโลยีตัดต่อยีนเค
CRISPR-Cas9 ผสมผสานกับไวรัสนำส่งทางชีวภาพจะต้องเข้าไปทำการรื้อถอนและทำลาย DNA เดิมชั่วขณะเพื่อเขียนรหัสพันธุกรรมแมงมุมเข้าไปใหม่ซึ่งในระหว่างกระบวนการฝืนธรรมชาติขั้นตอนนี้ร่างกายจะเกิดสภาวะช็อกทางชีวภาพอย่างรุนแรงหากเป็นคนปกติระบบหลอดเลือดและค่า VO2 max ไม่ได้อยู่ในระดับสูงสุดไม่เคยผ่านการฝึกหนักขีดจำกัดของร่างกายจะพังทลายตายคากระดานทดลองทันทีก่อนที่ยีนแมงมุมจะแปรสภาพร่างกายให้แข็งแกร่งสำเร็จด้วยซ้ำผู้ที่เหมาะสมจึงมีเพียงทหารรบพิเศษระดับเทียร์วันอย่างเนวีซิลเดลต้าฟอร์สหรือ SAS เท่านั้นพวกเขาคือกลุ่มคนที่มีสภาวะจิตใจแข็งแกร่งด้านชาต่อความกลัวและมีสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดจากสมรภูมิจริงทหารเหล่านี้จะเข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายและจริยธรรมทางทหารขั้นสูงสุดนั่นคือการเซ็นยินยอมสละความเป็นมนุษย์เพื่อรับความเสี่ยงทั้งหมดด้วยตัวเองเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาคือนวัตกรรมตัดต่อยีน CRISPR-Cas9 ผสมผสานกับไวรัสนำส่งทางชีวภาพที่จะแทรกซึมเข้าไปแก้ไขรหัสพันธุกรรมดึงเอาศักยภาพอันน่าทึ่งของตระกูลอารักนิสมาหลอมรวมเข้ากับ DNA ของพวกเขาอย่างสมบูรณ์เจาะลึกพลังดัดแปลงในเชิงชีววิทยาการทหารเมื่อผ่านกระบวนการนี้ร่างกายของพวกเขาจะถูกยกระดับจนทิ้งห่างมนุษย์ทั่วไปอย่างเทียบไม่ติดทหารรบพิเศษทั่วไปอาจยกน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่100ถึง120กิโลกรัมแต่หลังจากการดัดแปลงด้วยเส้นใยกล้ามเนื้อที่ทนแรงดึงสูงขึ้นผสานกับการตัดต่อยีนพวกเขาสามารถชกทะลุกำแพงคอนกรีตหรืองอประตูบังเกอร์เหล็กกล้าได้ด้วยมือเปล่าสิ่งที่เปลี่ยนกฎเกณฑ์การรบไปตลอดกาลคือระบบการเคลื่อนที่ฝ่ามือและฝ่าเท้าของมนุษย์แมงมุมจะสร้างเส้นขนชีวภาพขนาดนาโนจำนวนนับล้านเส้นที่ก่อให้เกิดแรงดึงดูดทางไฟฟ้าสถิตพวกเขาสามารถยึดเกาะกับทุกพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตกระจกหรือเพดานเหล็กพวกเขาไม่ต้องพึ่งพาสลิงโรยตัวอีกต่อไปพวกเขาคือเจ้าแห่งการเคลื่อนที่ในมิติแนวดิ่งนอกจากนี้ระบบประสาทสัมผัสภัยล่วงหน้าหรือสไปเดอร์เซนส์จะทำให้พวกเขาตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศและแรงสั่นสะเทือนรอบตัวได้อย่างเฉียบคมหากมีวิถีกระสุนพุ่งตรงมาระบบประสาทส่วนกลางจะสั่งการให้ร่างกายเอี้ยวหลบได้เองโดยอัตโนมัติภายในเสี้ยววินาทีก่อนที่สมองส่วนหน้าจะทันได้คิดเสียด้วยซ้ำผนวกกับสายตาอัจฉริยะของแมงมุมนักล่าที่สามารถขยายระยะการมองเห็นได้ไกลเป็นกิโลเมตรและมองเห็นในความมืดมิดได้อย่างชัดเจนทำให้นักรบมนุษย์แมงมุมเหล่านี้คือสุดยอดเพชฌฆาตชีวภาพที่พร้อมจะจู่โจมจากมุมมืดได้อย่างไร้ร่องรอยยุทโธปกรณ์และชุดยุทธวิธีนักรบจอมพลังเหนือมนุษย์ที่ทรงพลังขนาดนี้จะสวมชุดยุทธวิธีที่เรียกว่า Arachnid Tactical Exoskin เกราะชีวภาพล่องหนที่ผลิตจากกราฟีนผสมผสานกับของเหลวเปลี่ยนสถานะ Non-Newtonian Fluid ในยามปกติมันยืดหยุ่นแนบเนียนกับผิวหนังแต่เมื่อถูกอัดด้วยกระสุนโมเลกุลของชุดจะแข็งตัวเพื่อซับแรงกระแทกทันทีพร้อมเคลือบสารพิเศษดูดกลืนคลื่นแสงและรังสีความร้อนเพื่อหลบกล้องตรวจจับค่าศึก 100%
ถ้าเรามองในมุมคนธรรมดาชุดนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยเชื่อว่าถ้ามีเทคโนโลยีที่สูงขึ้นนักวิทยาศาสตร์เก่งๆย่อมทำได้แน่นอนไม่มีอะไรเกินจริงแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าทำได้จริงไหมส่วนอาวุธประจำกายที่ขาดไม่ได้คือเครื่องยิงใยยุทธวิธีที่ข้อมือบรรจุสารเคมีเหลวคาร์บอนนาโนทูบโพลิเมอร์แรงดันสูงทันทีที่ยิงออกมาสัมผัสอากาศมันจะกลายเป็นเส้นใยที่เหนียวและทนต่อแรงดึงมากกว่าสลิงเหล็กกล้าถึง10 เท่าใช้สำหรับโหนทะยานมัดรวบศัตรูสร้างตาข่ายดักโดรนหรือยิงอุดปากกระบอกปืนใหญ่รถถังให้ระเบิดตัวเองหากทุกคนชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับและมีอะไรก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะเพราะว่าช่องจะได้ไม่เหงาหากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ